มัคเคไนเดะบทเพลงที่ดังที่สุดของซาโดะถ้าพูดถึงซาโดะแล้วนะครับแม้เธอจะเสียชีวิตไปนานถึง18 ปีแต่เพลงของเธอนั้นก็ยังคงไม่หายไปไหนแม้หลังๆถ้ามีคนญี่ปุ่นถามผมว่าชอบศิลปินคนไหนมากที่สุดพอผมพูดชื่อซาโดะออกไปกับคนญี่ปุ่นก็อาจจะมีบางคนที่ทำหน้างงๆว่าผมพูดถึงใครนะครับแต่ถ้าผมร้องเพลงหนึ่งขึ้นมารับรองว่าทุกคนนั้นร้องออกกันหมดครับเพราะเพลงนี้นั้นเป็นดั่งเพลงชาติของเธอและเป็นเพลงที่โด่งดังแม้กระทั่งกับคนที่ไม่รู้จักซาโดะก็ตามนะครับและเนื่องจากโอกาสครบรอบวันเสียชีวิต18 ปีของเธอในวันนี้ครับปีนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของเพลง Makenaide หนึ่งในเพลงแห่งประวัติศาสตร์ของโลก J-POP ที่ยังคงถูกขับขานอยู่จนถึงปัจจุบันสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะผ่านไป1 ปีแล้วนะครับวันที่27 พฤษภาคมของทุกปีก็คือวันที่ผมสัญญาว่าจะกลับมาพูดถึงเรื่องราวของซาโดะนักร้องผู้ล่วงลับผู้เป็นแรงบันดาลใจทางดนตรีของผมขอแค่ปีละคลิปก็แล้วกันนะเพื่อให้ชื่อของเธอนั้นไม่หายไปไหนนะครับในวันครบรอบวันเสียชีวิตของเธอสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามกันก็ต้องขอเกริ่นนิดนึงว่าซาโดะเนี่ยก็คือศิลปินที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเป็นคำตอบหนึ่งเดียวเวลาที่ใครถามเลยนะครับและเพลงของเธอนั้นก็ส่งผลต่อความชอบในญี่ปุ่นของผมต่ออาชีพการงานการแต่งเพลงรวมถึงถ้าไม่มีเธอก็คงไม่มีช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นก็เลยถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกวันครบรอบของเธอครับเราจะกลับมาพูดคุยถึงเรื่องราวของเธอกันและปีนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวของเพลงที่โด่งดังที่สุดของเธอซึ่งรู้จักกันทั้งรุ่นเด็กไปจนถึงรุ่นผู้ใหญ่เลยนะครับเพราะเป็นเพลงที่มักจะเปิดในงานกีฬาสีโรงเรียนด้วยนะครับเพลงนี้ก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Makenaide ที่แปลว่าอย่ายอมแพ้นะเพลงนี้นั่นเองครับMakenaide เนี่ยเป็นซิงเกิลลำดับที่ 6 ของซาโดะที่ออกมาเมื่อวันที่ 27 มกราคมนะครับปี 1993 แล้วก็ถูกใส่เอาไว้ในอัลบั้ม Yureru Omoi นะครับอัลบั้มที่ 4 ของเธอ 3 ปีหลังจากอัลบั้มแรกอย่าง Goodbye My Loneliness ออกมานะครับซึ่งเพลงนี้เรียกว่าไม่ได้เป็นเพลงนำของอัลบั้มด้วยนะเรียกว่าเป็นเพลงหน้า B เพลงแรกหน้า B อะไรประมาณนั้นนะครับเป็นแทร็กที่ 6 ของอัลบั้มและในตอนที่ซิงเกิลนี้ออกมามันก็ออกมาต่อจากเพลง In My Arms Tonight นะครับซึ่งออกมา 4 เดือนก่อนหน้าแน่นอนว่าทุกเพลงของซาโดะเนี่ยเป็นการเขียนเนื้อร้องของคุณอิซึมิซากาอิหรือว่าซาโดะเองทั้งหมดนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นของเพลงอันเป็นตำนานเพลงนี้นั้นมาจากทำนองที่แต่งโดยคุณโอดะเทสึโร่นั่นเองครับซึ่งเขากะจะทำเพลงใส่ไว้ในอัลบั้มของตัวเองก็เลยทำนองเพลงออกมาแล้วก็ส่งไปให้คุณอิซึมิซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นนักเขียนมือทองของค่ายนะครับคุณโอดะเขาบอกว่าตอนแรกที่เขียนทำนองเพลงนี้ขึ้นมามันไม่ได้เป็นเพลงที่เขาคิดเนื้อหาหรือว่ามีอะไรที่เจาะจงเป็นพิเศษอะแค่ทำนองออกมาก่อนเท่านั้นเองนะครับแต่พอคุณอิซึมิซากาอิได้ใส่เรื่องราวของเพลงมัคคินาอิเดะลงไปในเพลงนี้แล้วก็ได้ร้องไกด์กลับมาให้กับคุณโอดะตอนนั้นครับโปรดิวเซอร์อย่างคุณไดโกนั้นฟังปุ๊บก็มั่นใจเลยว่าเฮ้ยเพลงนี้มันต้องดังมากๆแน่ๆสุดท้ายไปมาเพลงเลยโดนยึดครับคือถ้ามันยังอยู่กับคุณโอดะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพลงธรรมดาเพลงนึงนะแต่พอได้ฟังเวอร์ชันที่คุณอิซึมิร้องไกด์แล้วว้าวรู้สึกได้เลยครับว่ามันปังแน่ๆนะครับซึ่งในห้องอัดเนี่ยคุณอิซึมิซากาอิก็ได้เปลี่ยนเนื้อร้องกลางอากาศอีกรอบนะครับคือท่อนเดิมท่อนนี้จะร้องว่าไซอิโกมาเดอากิระเมไนเดหรือว่าอย่ายอมแพ้จนถึงที่สุดนะครับท่อนนี้ถูกเปลี่ยนมากลายเป็นท่อนนี้ครับฮาชิรินูเคเตซึ่งแปลว่าจงวิ่งต่อไปจนถึงท้ายที่สุดนะครับซึ่งมีข่าวลือในสตูว่าตอนกำลังอัดเพลงนี้อยู่ดีๆคุณอิซึมิก็พูดขึ้นมาว่าเมโลดี้ของเพลงนี้มันพูดเนื้อเพลงนี้ออกมาเธอก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเนื้อเพลงมันซะเลยนะครับซึ่งท่อนนี้ถือว่ามีความสำคัญกับเพลงมากมันคือหนึ่งเหตุผลที่เพลงนี้ถูกนำไปใช้ในงานกีฬาสีครับเพราะมีคำว่าอย่ายอมแพ้จงวิ่งต่อไปนี่แหละแล้วเพลงนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรมันก็ตามชื่อเพลงเลยครับเพลงมีความหมายก็คืออย่ายอมแพ้นะอีกนิดเดียวจงวิ่งต่อไปให้ถึงที่สุดไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนฉันก็อยู่ข้างเธอเสมอวิ่งตามความฝันอันแสนไกลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอย่าลืมมันไปนะอย่ายอมแพ้เส้นชัยนั้นมันใกล้เข้ามาแล้วคือแค่ฟังเนื้อเพลงทำนองแล้วก็ดนตรีก็รู้สึกฮึกเหิมขึ้นมาแล้วนะครับถ้าวิ่งมาราธอนอยู่กำลังรู้สึกหมดแรงอ่ะพอได้ยินเพลงนี้ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังวิ่งต่อไปไหวอะไรประมาณนี้นะคุณอิซึมิเคยบอกว่าตอนที่เขียนเพลงนี้จริงๆแล้วก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็น In My Arms Tonight Goodbye My Loneliness หรือว่าอะไรอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเพลงรักตามสมัยนิยมนะครับ
เธอก็เลยคิดว่าอยากจะลองเขียนเพลงแนวอื่นบ้างในเพลงนี้นะแล้วก็พอได้ยินทำนองของคุณโอดะที่ส่งมาก็เลยมีภาพในหัวถึงเพลงเชียร์ขึ้นมาทันทีนะครับเธอนั้นเขียนเพลงนี้แค่ครั้งเดียวผ่านเลยเพราะว่าทำด้วยความไร้ความกดดันอะไม่เหมือนกับทำเพลงนำในอัลบั้มของตัวเองที่ต้องคิดแล้วคิดอีกคว่ำแล้วคว่ำอีกนะครับเธอบอกว่าเพลงนี้คือเธอสนุกกับการเขียนเพลงของเธอมากๆแต่ด้วยความที่มันไม่ได้ตั้งใจจะถูกนำมาใช้เป็นเพลงหลักหรือว่าเป็นเพลงเด่นอะไรในตอนแรกเขาก็เลยไม่ได้มีการทำ MV อะไรขึ้นมาครับแต่ว่าเพิ่งมีการมาทำ MV มีการนำภาพของเธอมาประกอบเพลงนี้หลังจากเธอเสียชีวิตเท่านั้นเองนะครับเพลงนี้ตอนที่ออกมาเมื่อตอนต้นปี 1993 นั้นมันขึ้นชาร์ตอันดับ 2 บน Oricon Chart รายสัปดาห์แล้วก็อยู่บนชาร์ตอย่างยาวนานนะครับเพลงนี้ค่อยๆขยับขึ้นสู่อันดับ 1 ในสัปดาห์ที่ 4เรียกว่าจากไม่คาดหวังอะไรครับ PV MV ก็ยังไม่ได้ทำตัวเต็มด้วยซ้ำแต่ว่ามันกลับค่อยๆปังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นซิงเกิลแรกของซาโดะที่มียอดขายเกินล้านและถือเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้ซาโดะที่เดิมก็ดังอยู่แล้วนะกลายเป็นศิลปินระดับที่โคตรปังมากขึ้นในญี่ปุ่นนะครับเพลงนี้นอกจากจะถูกเล่นมากมายในรายการทีวีครับมันยังถูกนำไปใช้ในการแข่งขันกีฬาที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเบสบอลวิ่งแข่งตั้งแต่ระดับทัวร์นาเมนต์จริงจังไปจนถึงระดับกีฬาสีในโรงเรียนเลยและแม้มันจะผ่านไปนาน30 กว่าปีแล้วนะครับมันก็ยังคงเป็นเพลงที่ถูกใช้เป็นมาตรฐานในงานกีฬาของญี่ปุ่นอยู่เสมอแถมยังเคยถูกใช้ประกอบในโฆษณาในโอลิมปิกด้วยนะครับปัจจุบันเพลงนี้ถูกใช้เป็นเมโลดี้ในสถานีรถไฟสายโอดะคิวครับที่สถานีชิบูซาวะรวมถึงสถานีโอตะบนโทบุไลครับในจังหวัดกุนมะอีกด้วยนะครับมันเคยถูกนำไปใช้เป็นธีมซองของรายการทีวี24 ชั่วโมงในช่องนิปปอนทีวีนะครับแล้วก็ถูกนำไปประกอบละครญี่ปุ่นหลายเรื่องเลยหนึ่งในเรื่องที่คนมีอายุนิดหน่อยน่าจะพอจำกันได้ก็คือเรื่องฉันนี่แหละเรโกะนะครับซึ่งป้องปากแล้วก็หัวเราะโหเรื่องนี้เคยเอามาฉายช่อง 3รวมถึงเวอร์ชันคัฟเวอร์ของมันก็เคยไปเป็นเพลงเอนดิ้งในอนิเมะ Lucky Star ตอนที่ 12 อีกด้วยแต่ว่าละครญี่ปุ่นหลายๆเรื่องนั้นก็มักจะใส่เพลงนี้เข้ามาเป็นเพลงประกอบในเรื่องอยู่เสมอนะครับเรื่องใหม่ๆอย่าง Blood Up Life ก็ยังเอาเพลงนี้มาเล่นในตอนหนึ่งเลยนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังมีคนที่คัฟเวอร์เพลงนี้อยู่เรื่อยๆเรียกว่าเป็นเพลงฮิตที่ไม่เคยหายไปไหนจริงๆนอกจากนี้ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวใหญ่ในญี่ปุ่นนะครับเพลงนี้ก็ถูกใช้ในหลายๆที่เพื่อให้กำลังใจผู้คนเรียกว่าเป็นบทเพลงแห่งความกล้าหาญก็ว่าได้นะครับปัจจุบันนี้เพลงมาเคไนเดนั้นถูกใส่เอาไว้ในหนังสือเรียนของญี่ปุ่นและก็มีโรงเรียนมากกว่า400โรงเรียนที่ใช้หนังสือเรียนเล่มนี้ทำให้เด็กๆนั้นก็ยังคงรู้จักเพลงนี้ไม่ต่างจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของพวกเธอเลยส่วนคุณโอดะผู้ถูกจิกเพลงนี้ไปจนมันกลายเป็นเพลงดังนั้นเขาเคยออกมาพูดในงานไว้อาลัยของคุณอิซึมิซากะอิว่าสำหรับเขาแล้วเพลงมาเคไนเดย์เนี่ยคือเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขานะครับเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดเท่าที่เคยมีคนเขียนเพลงจากทำนองของเขามาเลยในตอนแรกเขารู้สึกว่าการออกเสียงเพลงเนี้ยของคุณอิซึมิรู้สึกแปลกมากนะครับแต่ว่าพอฟังไปก็รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ของตัวเองครับเพลงนี้คือเพลงของเธอจริงๆเพลงของคุณอิซึมิซากะอิจริงๆแม้คุณโอดะจะเคยเอามาคัฟเวอร์เป็นเวอร์ชันของตัวเองในอัลบั้มชื่อว่า Melodies เมื่อปี 2006แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเพลงนี้มันไม่ใช่ของเขาไปแล้วอ่ะซึ่งหลังจากการเสียชีวิตของคุณอิซึมิซากะอินะครับก็มีการเปิดเผยเดโมเทปครับเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษของเพลงนี้ออกมาด้วยแม้จะเป็นเพียงท่อนสั้นๆก็หวังว่าด้วยเทคโนโลยี AI หรืออะไรบางอย่างเราอาจจะมีโอกาสได้ฟังมันหลังจากนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางค่ายจะตัดสินใจนะครับโดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมเพลงนี้อาจจะไม่ใช่เพลงที่ผมชอบที่สุดของซาโดะนะแต่ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ได้ยินทีไรก็รู้สึกมีความสุขรู้สึกฮึกเหิมครับในช่วงเวลาที่ท้อแท้อยากจะยอมแพ้บางครั้งก็มีภาพของคุณอิซึมิผุดขึ้นมาในหัวพร้อมกับเพลงนี้นะมันก็ทำให้ผมรู้สึกอยากจะสู้ต่อไปจริงๆนะครับด้วยความที่เนื้อหาของเพลงมันไม่ได้ซับซ้อนเข้าใจยากอะไรมากทำให้มันเป็นเพลงที่ย่อยง่ายตรงไปตรงมาคือคนที่กำลังท้อแท้เราไม่ต้องการอะไรมากหรอกเราไม่ต้องการเพลงที่มันต้องมีการตีความสวยหรูบันได17ชั้นอะไรหรอกคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่มันเข้าใจง่ายแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้มากมายผมคิดว่าเพลงนี้นั้นน่าจะเป็นเพลงที่คนญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่รู้จักแม้จะไม่รู้จักซาโดะก็ตามนะครับแม้เธอจากไป18 ปีแล้วนะครับมันก็น่าตกใจที่คนอายุ20ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเธอแล้วเพราะว่าเกิดไม่ทันยุคของเธอนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นเด็กๆยังคงร้องเพลงนี้ได้ไม่ว่าจะรู้จักจากในหนังสือเรียนในงานกีฬาสีหรือว่าคุณแม่ร้องให้ฟังก็ตามมันก็ทำให้ผมรู้สึกปลื้มปริ่มครับปลื้มใจทุกครั้งว่าเพลงของคุณอิซึมิซากะอิหรือว่าซาโดะนั้นไม่เคยหายไปไหนครับ
แม้จะจากไป18 ปีแล้วแต่ว่าเสียงของเธอนั้นยังคงช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้คนได้เป็นอย่างดีแม้ชีวิตคนเรานั้นจะไม่อาจเป็นนิรันดร์ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทิ้งเอาไว้นั้นมันก็ยังคงมีชีวิตต่อไปบนโลกนี้ถึงแม้จะเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้ฟังเพลงใหม่ได้ฟังผลงานใหม่ๆของเธอแม้จะเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสไปคอนเสิร์ตของเธอสักครั้งในตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่แม้จะเสียดายที่ได้แต่คิดว่าถ้าเธอยังคงอยู่วงการเพลงญี่ปุ่นปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปได้ดีแค่ไหนแต่ผมว่าตราบใดที่เพลงของเธอนั้นยังคงไม่ถูกลืมสุดท้ายแล้วเธอก็ยังคงอยู่ในรูปแบบที่เราจดจำได้ตลอดไปครับเธอจะไม่หายไปไหนหรอกตราบใดที่ยังคงมีคนพูดถึงเธออยู่เจอกันใหม่ครับในวันครบรอบวันเสียชีวิตของเธอปีหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสุดท้ายนี้เพลงมัคเคไนเดย์ของเธอนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่ายอมแพ้นะจงวิ่งต่อไปจนถึงเส้นชัยอีกแค่นิดเดียวแล้วไม่ว่าจะอยู่ไกลกันสักแค่ไหนหัวใจของฉันก็ยังคงเชื่อมโยงกับเธอเสมอวิ่งไล่ตามความฝันอันแสนไกลของเธอนั้นต่อไปนะสำหรับวันนี้จากกันเลยก็แล้วกันครับบายบายชีวิตของเราพอใจแล้ว